ไม้บรรทัดโค้งมุม 90 ผู้ช่วยที่สมบูรณ์แบบสำหรับช่างมืออาชีพผลิตจากเหล็กคาร์บอนคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานไม่บิดงอหรือเสียรูปจากแรงกระแทกรองรับการตัดท่อเหล็กขนาด 10-65 มิลลิเมตรได้อย่างแม่นยำให้เส้นตัดตรงและเรียบร้อยทุกครั้งผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีญี่ปุ่นขั้นสูงให้ความแม่นยำสูงสุดช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนทำให้การทำงานสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นหากก่อนมีเพียงช่างผู้ชำนาญการเท่านั้นที่สามารถสร้างรอยตัดที่สมบูรณ์แบบได้ตอนนี้แม้แต่มือใหม่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายด้วยเครื่องมือนี้ไม้บรรทัดโค้งช่วยให้การวัดและทำเครื่องหมายมุมเป็นเรื่องง่ายได้ผลลัพธ์ที่สวยงามและตรงตามมาตรฐานถือเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้สำหรับช่างเหล็กและงานก่อสร้างทุกประเภท